เป็นพริกในกระถางนะคะโอ้โหดอกเต็มต้นเลยค่ะสวยมากเลยนะคะรสเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำสูตรเด็ดค่ะเพื่อบำรุงนะคะให้พริกดกเต็มต้นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชมดูพริกแม่จิ๋มนะคะก็ยังดกอยู่นะคะนี่ก็เริ่มที่จะมีดอกอีกแล้วนะคะมีดอกตลอดทั้งปีเลยนี่ค่ะพออีกรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแดงใช่ไหมคะเขาก็จะมีดอกมาทดแทนค่ะกำลังงามเลยนะคะแล้วก็นี่นี่นะคะติดทั้งกิ่งเลยค่ะคุณผู้ชมดกมากเลยส่วนกิ่งนี้ก็สุกแล้วนะคะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีแบบลูกเล็กๆค่ะกำลังโตมีหลายรุ่นค่ะในต้นเดียวกันเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยววันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำสูตรเด็ดเลยนะคะเพื่อบำรุงพริกของเราให้ดกเต็มต้นแบบนี้เลยค่ะเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังมีผงชูรสฮอร์โมนไข่น้ำเปล่า1ลิตรกะปิค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกก็ละลายกะปิก่อนเลยนะคะกะปินี่ก็จะมีสารเนโตรซานนะคะซึ่งจะช่วยบำรุงดอกบำรุงผลค่ะก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะไม่ต้องใส่เยอะละลายกะปิก่อนด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ1ฝามีวิตามิน B3 B5 B6 B12 ช่วยเร่งรากนะคะระบบรากให้เดินเร็วรากแข็งแรงใบเขียวงามค่ะละลายกะปิก่อนเพราะว่าถ้าเราไปละลายในน้ำเนี่ยมันก็จะละลายยากนิดนึงเทลงในน้ำ1ลิตรเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะช่วยเร่งรากทำให้รากแข็งแรงนะคะฮอร์โมนไข่นะคะสูตรเด็ดเลยนะคะตัวนี้ช่วยเร่งดอกเร่งผลทำให้ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วงค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีสูตรยังทำไม่ได้นะคะแม่จิ๋มจะวางไว้ใต้ลิงก์นะคะสำหรับฮอร์โมนไข่2ช้อนโต๊ะค่ะแม่จิ๋มจะทำไว้ประจำเลยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะสีเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะว่าบำรุงพริกยังไงให้ดกไปทำพร้อมกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราการใช้กันเลยนะคะอันนี้จะเป็นน้ำ20ลิตรค่ะแล้วก็ฮอร์โมนที่เราผสมได้นะคะเทผสมลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราก็นำไปรดพริกของเราได้เลยนะคะ
โหดูสิคะคุณผู้ชมพริกแม่จิ๋มดกมากๆเลยนะคะเคี้ยวงามมันวาวดีมากๆเลยนะคะคือผิวเขาก็สวยด้วยนะคะแสดงว่าเขาสมบูรณ์ดีแล้วก็จะมีดอกค่ะดอกก็ออกดอกเรื่อยๆนะคะทดแทนกันเป็นรุ่นๆไปค่ะอย่างเงี้ยนะคะดกมากเลยนะคะทำเลยค่ะสูตรนี้ง่ายนิดเดียวเองทำฮอร์โมนไข่ติดบ้านไว้นะคะใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลยค่ะประหยัดด้วยนะคะแล้วจะเป็นนี่ไหมดอกเล็กๆนี่ค่ะตรงปลายขึ้นมาทดแทนใหม่เรื่อยๆนะคะก็จะมีสุกแล้วมีรุ่นเด็กรุ่นหนุ่มนะคะดกจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมรสเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ใช้ไม่บ่อยค่ะทุกๆ 3-5 วันนะคะใช้บ่อยๆแล้วก็จะได้พริกดกๆงามๆแบบนี้กันเลยนะคะติดดอกคั่วเหนียวดอกไม่ร่วงก็จะได้ผลผลิตเพิ่มค่ะเป็นพริกในกระถางนะคะโอ้โหดอกเต็มต้นเลยค่ะสวยมากเลยนะคะรสเลยค่ะดกแบบนี้นะคะคั่วเหนียวค่ะดอกไม่ร่วงนะคะก็จะได้พริกดกๆแบบนี้เลยค่ะใช้บ่อยๆนะคะก็จะได้ดอกเต็มต้นผลดกเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะคุณผู้ชมลองทำกันดูค่ะคุณผู้ชมลองนำสูตรนี้ไปทำใช้กันดูนะคะได้ผลดีค่ะประหยัดปลอดภัยด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคูชาแนลด้วยนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ